We are starting to record now. That also means that certain beings that will join us that are wonderful, amazing, enlightened beings are ready for us to join them. ตอนนี้เราเริ่มบันทึกแล้วนะคะซึ่งก็จะมี being หรือ master being ที่วิวัฒน์ไปมากๆแล้วเป็น being ที่เขาเรียกอะไรฮะเป็นฝ่ายดีนะคะเขาก็จะมาช่วยเรามาร่วมเดินทางครั้งนี้ด้วย The biggest problem with people on Earth, and it's a huge problem, is that they don't remember how they got here. ปัญหาใหญ่ของคนบนโลกที่ใหญ่มากๆก็คือจำกันไม่ได้เลยว่าเรามาอยู่บนโลกนี้ได้ยังไง And people on Earth think that's normal. It แล้ว isn't. คนบนแล้วคนบนโลกก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ใช่เรื่องปกติ It's generally why we have to have right discrimination in choosing who we speak with about this work and who we do not. เราควรจะมีเขาเรียกว่าวิจารณญาณและความฉลาดนะคะว่าไอ้งานที่เราทำสิ่งที่เรารู้เนี่ยเราควรจะคุยหรือไม่คุยกับใคร Because people around you would not understand. เพราะคนรอบๆตัวเราอาจจะยังไม่เข้าใจในเวลานี้ That's one thing, but the point is most people react in fear. นั่นเป็นเหตุผลข้อหนึ่งนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าคนบนโลกนี้ส่วนใหญ่จะแสดงออกมาด้วยความกลัว An implant is made of energy. Implant ถูกสร้างขึ้นมาจากพลังงาน It's like picture a square cube with white golden light like energy, and it has sight and taste and smell and motion and action in it, but it's all terrifying and death and torture and nonsense. มันเหมือนมีรูปภาพที่ใส่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมหรือในรูปสี่เหลี่ยมอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเป็นรูปสวยงามแต่ในนั้นบรรจุไปด้วยความโหดร้ายความป่าเถื่อนการฆ่าตายความตายความทรมาน The primary implant is an experience you actually went through that puts you on Earth with no memory. Primary implant เป็นสิ่งที่เรานะคะผ่านจุดนั้นกันมาแล้วก็ถูก primary implant ตรงนี้ราคาที่ทำให้เราเสียชีวิตแล้วก็ตายแล้วก็มาทำให้มาเกิดบนโลกโดยที่จำอะไรไม่ได้ This technology, this understanding, is not known amongst psychologists and psychiatrists, doctors, or anybody else in any university. They don't teach it on Earth. ซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้นะคะไม่มีนักวิทยาศาสตร์หมอศาสตราจารย์ไม่ว่าสาขาใดบนโลกเนี่ยนะคะรู้เรื่องราวตรงนี้และมีการสอนกันเรื่องนี้ At least they don't yet. คือณเวลานี้ยังไม่มีใครรู้นะคะ This is what we want to change. และนี่คือสิ่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลง A secondary implant contains torture and death and terrible things, but they're not your experiences. They're artificial. Go ahead. secondary implant นะคะไม่ได้เป็นประสบการณ์ของหมอนกเองนะคะแต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นโปรแกรมที่เต็มไปด้วยความตายความน่ากลัวความทรมานอะไรต่างๆ They are not a little electronic chip under the skin. แล้วก็ไม่ได้เป็นชิปที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนัง That was created by the military-industrial complex classified people on Earth to try to undo what was done to them. ชิปใต้ผิวหนังเนี่ยนะคะก็คือถูกสร้างขึ้นมาโดยทหารหรือจากฝ่ายรัฐบาลลับเนี่ยนะคะคือเขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะพยายามหาว่าจะแก้ไขในสิ่งที่พวกเขาเคยถูกกระทำมาก่อน Some people were abducted not just by extraterrestrials many years ago, but by a classified military operating reverse-engineered anti-gravitic spacecraft. ในอดีตนะคะไม่ใช่เฉพาะคนที่ถูกต่างดาวลักพาตัวไปนะคะแต่ว่าคนที่ถูกลักพาตัวไปก็ถูกลักพาตัวไปโดยฝ่ายทหารฝ่ายลับของรัฐบาลนะคะเพื่อเอาไปทดลองเกี่ยวกับต่างดาวเทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้ They were desperate. คือพวกเขาเหมือนกับสิ้นหวังหาทางแก้นะคะ They were not able to solve the problem แต่เขาก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้ because what was done to them was not done with science and understanding as it's known on Earth. เพราะสิ่งที่พวกเขาถูกกระทำไม่ได้ถูกกระทำโดยวิทยาศาสตร์ของคนบนโลกนี้ The few tyrants that are spacefaring that were on Earth or in bases underground are all gone and have been for 25 years.
Thailand ที่เคยอยู่บนโลกนี้และอยู่ที่ใต้โลกของเรานะคะพวกเขาถูกส่งออกไปนอกโลกแล้วทั้งหมดเลยตั้งตั้งแต่เมื่อ25 ปีก่อน There are no more little gray abductions, no reptilians, none of that. They're not in our solar system. ไม่มีเกรย์ไม่มีเรปทิเลียนนะคะไม่มีการถูกลักพาตัวไปโดยต่างดาวในระบบสุริยะจักรวาลของเราอีกแล้ว They were removed, but not by governments on Earth. พวกเกรย์ต่างๆแล้วถูกส่งออกไปนะคะแต่ว่าไม่ได้ถูกส่งออกไปจากรัฐบาลโลกของเรา Obviously, governments that made an agreement after World War II, 35 of them, did not want to tell people that there were races out there could do what they want and our militaries could not prevent it. รัฐบาลของโลกของเรา35 ประเทศนะคะที่มีการเซ็นสัญญาหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาไม่กล้าออกมาเปิดเผยความจริงว่าพวกเขาได้เซ็นสัญญาอะไรบ้างกับเหล่าเกรย์หรือเรปทิเลียนอะไรต่างๆ The truth is, no one's tried to attack this planet from outer space. ความจริงก็คือไม่มีใครพยายามที่จะมาทำลายโลกนี้นะคะจากนอกโลก The most dangerous species in the universe is not extraterrestrials now, it's people on Earth. เวลานี้เผ่าพันธุ์ที่อันตรายและมีภัยต่อชาวโลกไม่ใช่เผ่าพันธุ์จากนอกโลกนะคะแต่คนบนโลกกันเอง They don't get along government to government, religion to religion, and they think they're going to go out in space and try to carve up the territory and see who can get there first. รัฐบาลต่างๆนะคะก็ไม่ได้มีความสมัครสามัคคีกันระหว่างประเทศหรือไม่ว่าเป็นศาสนาต่างๆก็ไม่ได้มีความร่วมมือร่วมแรงกันเลยต่างคนต่างพยายามที่จะออกไปนอกโลก That kind of a future like Star Trek is never going to occur. อนาคตแบบในหนัง Star Trek นะคะมันจะไม่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ Because space is already occupied by far more advanced races. เพราะบรรยากาศและดวงดาวต่างๆเนี่ยนะคะถูกเป็นเขาเรียกอะไรต่างดาวต่างมิติเขาถูกจับจองเป็นที่อยู่ของแต่ละเผ่าพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้ว People that are the most classified on Earth are starting to testify before Congress in the United States that there are over 80 species from the stars visiting this planet. classified เนี่ยนะคะของโลกของเราเนี่ยนะคะเขามีความเขาเรียกอะไรคะมีเผ่าพันธุ์จากต่างดาวต่างมิติ80 เผ่าพันธุ์เนี่ยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมเยือนโลกของเรา The more advanced races don't just have to come here and land in a ship. They can come here, hover outside of Earth, and leave their body and do what they need to do without landing. เผ่าพันธุ์ที่เขาวิวัฒน์มากๆแล้วนะคะเขาไม่จำเป็นต้องเอายานเข้ามาจอดบนโลกแล้วก็เดินเข้ามาหาพวกเราแต่เขาสามารถจอดยานไว้เหนือบรรยากาศโลกแล้วเขาก็สามารถจะเอาตัวของเขามาเนี่ยนะคะใช้เทคโนโลยีของเขามาอยู่บนโลกได้เลย Chantal and Tonaltial are a couple. They're very ancient compared to Earth people. Their bodies look to be about 36, but they're over several hundred years old each. ชอนทิลโทนทิลนะคะลักษณะเหมือนคนบนโลกนะคะแล้วก็เป็นหนูยิ่งที่วิวัฒน์แล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะมาร่วมเราในการออกเดินทางครั้งนี้ค่ะ So when we go out in space through this process, they will meet with you, and they are the ones who actually do the secondary implant removal. พอเราออกไปนอกบรรยากาศโลกนะคะชอนทิลกับโทนทิลจะรอเราอยู่ที่นั่นนะคะแล้วเขาทั้งสองคนจะเป็นคนที่ทำ remove secondary implant ออกให้หมอนก Understand, I can remove them, but I choose not to because. Go ahead. สกอตเองเนี่ยนะคะเขาสามารถจะ remove secondary implant ออกได้แต่สกอตเลือกที่จะไม่ทำ Because this body that I was forced into a tree grew up on this planet with the same implants you all had. เพราะสกอตเองเนี่ยตัวตนที่แท้จริงของเขาว่าถูกบังคับให้มาเกิดในร่างเด็กอายุ3 ขวบนะคะซึ่งสกอตเองก็มี implant ติดมาเหมือนพวกเราทุกคน So I have friends from out of town who did not grow up on Earth and do not have subconscious minds or negative subconscious driven fear programs in them. สกอตเลยให้เพื่อนที่อยู่ต่างดาวต่างมิตินอกโลกของเราเนี่ยนะคะซึ่งเขาไม่มีจิตใต้สำนึกไม่มีโปรแกรมอะไรต่างๆความกลัวต่างๆติดมาเลยนะคะเพราะเขาไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้ What happens when secondary implants are gone, these artificial negative programs, it gives you the ability to have more mastery over the primary one. สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะต่อจากการเอา secondary implant ออกไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้หมอนกเองเนี่ยมีความสามารถที่จะควบคุมprimary implant ได้ And it's important that
we have the experience of mastering what's in that primary implant before it's removed so that we're not vulnerable to go through this again. สิ่งสำคัญนะคะก็คือว่าเมื่อเราสามารถจะควบคุม primary implant ก่อนที่จะเอาพวกมันออกได้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะจะทำให้เราไม่อ่อนแอหรือสามารถจะผ่านความกลัวต่างๆไปได้ What Chantel and Tonaltiel do is สิ่ง remove these blocks, but they fill in the hole with a certain kind of energy that is wisdom of what to do so you aren't vulnerable again. สิ่งที่ชอนจิวโทนุจิวจะทำนะคะก็คือจะเอา remove secondary implant นี้ออกไปนะคะแล้วเติมไอ้ช่องที่มันโหว่อยู่จากการเอา secondary implant ออกไปด้วยพลังงานนะคะซึ่งถักเป็นพลังงานของการตระหนักรู้แล้วทำให้เราเข้มแข็งเราทำให้เราฉลาดในการที่จะไม่ติดกับดักแบบนี้อีก Primary implant cannot be removed on Earth at this time. primary implant ยังไม่สามารถเอาออกได้บนโลกในเวลานี้ It can be removed from you as a being when you board the Emerald Star Cruiser out in the rings of Saturn and sit in a white chair. สามารถจะออกได้นะคะเมื่อเราไปที่วงแหวนที่ดาวเสาร์นะคะไปนั่งอยู่บนยานในนั้นบนเก้าอี้บนยาน The primary implant is a negative experience you had that's tied to all the lives you've had that were frightening or torturous or uncomfortable. primary implant นะคะที่ติดอยู่เนี่ยนะคะของหมอนกของเราทุกคนบนโลกอ่ะมันมีผลทำให้เราไปเชื่อมต่อกับความกลัวในชีวิตต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะนะคะไม่ว่าความกลัวตายความทรมานความอะไรทุกอย่างต่างๆนะมันจะไปเชื่อมต่อทั้งหมดกับ primary implant. One of the things that happens after these sessions is that your intelligence, your IQ will go way up. หนึ่งในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหลายๆสิ่งที่จะตามมานะคะก็คือ IQ ของหมอนกเนี่ยจะเพิ่มขึ้น It's part of what happens when the Atma that you are begins to recover use of its higher faculties. เป็นส่วนหนึ่งนะคะเมื่ออัตมาตัวตนที่แท้จริงของหมอนกเนี่ยเริ่มจะจดจำตัวเองได้นะคะแล้วก็ใช้ความสามารถของตัวเองเป็น Ambassador Terrellian is always present for these sessions voluntarily. Ambassador Terrellian นะคะจะมาร่วมงานการเอา secondary implant ออกเสมอนะคะด้วยความสมัครใจและเต็มใจ Other master teachers are here. Master Teacher คนอื่นก็มาด้วยนะคะ Sat Nam joins these sessions now. ซัดนามก็มา And he is the being that runs the plane above the void, the first one. ซัดนามคือเป็น being นะคะที่ควบคุมตุลาสั่งการอยู่เหนือ void นะคะอยู่เหนือนิพพานขึ้นไป When you imagine someone you love and respect, you're grateful they are in your life. It can be a person, place, or thing, but when you imagine it should make you smile. ให้หมอนกจินตนาการถึงคนสิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะที่ทำให้หมอนกยิ้มและมีความสุขได้เมื่อนึกถึง It's whatever you choose. And it will open a doorway through the pineal gland in the center of the human brain. ให้นึกถึงสิ่งที่เรารักที่เราชอบจริงๆนะคะเมื่อมีการเชื่อมต่อแล้วมันจะไปเชื่อมต่อกับ pineal gland แล้วเชื่อมต่อกับมิติข้างบนนะคะ It creates a conduit, like a fiber optic cable, between you, the Atma hovering above the body, and the energy field that surrounds your body, people call the aura. มันจะเป็นเหมือนเป็นการเชื่อมต่อเหมือนเส้นไฟเบอร์ออปติกนะคะระหว่างแอตมากับแอตมาตัวตนที่แท้จริงกับหมอนกแล้วก็สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเรา To psychics on Earth, the aura is some thin layer of multicolored energy near the body. This is not accurate. สำหรับคนบนโลกเราจะใช้คำว่าออร่าเหมือนกับเป็นสนามพลังงานเล็กๆแคบๆที่อยู่รอบตัวร่างกายของเราแต่มันไม่ใช่นะคะ Because psychics work with positive and negative energies in lower dimensions of time and space, they only see a thin layer. สำหรับความชำนาญหรือหมอดูที่เขาเห็นลักษณะเป็นออร่าต่างๆเหล่านี้นะคะเขาใช้ความสามารถที่อยู่ที่ lower world นะคะซึ่งมีขีดความสามารถจำกัดในการมองเห็นสนามพลังงานจะมองเห็นได้เพียงแคบๆเท่านั้น It's actually a large field of energy like electromagnetic field
creates a sphere out the top of your head, around your body, and up through your feet. It's like 8 feet wide. It's like the electromagnetic field around the earth. จริงๆแล้วสนามพลังงานนะคะที่ส่งมาจากที่ศีรษะของเราจนถึงปลายเท้าของเรามีขนาดความกว้างรัศมีเขาเรียกอะไรเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ8ฟุตนะคะซึ่งมันลักษณะคล้ายกับสนามพลังงานของโลก You are above your body right now as the Atma, the spherical being running it. And there's another electromagnetic field very big around it. The picture on the front of the emerald doorway, it's a big field of energy around that whole thing. ตอนนี้หมอนกลอยขึ้นมาอยู่เหนือนอกร่างกายของหมอนกแล้วนะคะแล้วก็แอตมาตัวตนที่แท้จริงของหมอนกเองก็มีสนามพลังงานที่มันใหญ่คลุมไปเหมือนที่อธิบายเมื่อสักครู่นะคะซึ่งลักษณะตัวตนที่แท้จริงของหมอนกก็คือเหมือนกับในปกหนังสือ The Emerald Doorway Can you lower your volume a bit on your mic, Pari? Okay. It's a very good mic. Okay. Implants are placed as an artificially created construct in that field of energy, not in the Atma itself. They don't fit there. Secondary implant เนี่ยนะคะก็คือถูกฝังไว้ที่สนามพลังงานนะคะมันอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ได้อยู่ในร่างกายของเรา Because you as the Atma are made of a pure energy from the source, and negative things cannot be put into it. เพราะตัวตนที่แท้จริงของเราหมายถึงว่าตัวกลมๆของเราเนี่ยนะคะเป็นสร้างมาจากสนามพลังงานของพระผู้สร้างไม่มีอะไรสามารถจะเข้าไปอยู่ในสนามพลังงานตรงนี้ได้ The problem is when you look out through your eyes on earth, or when you're out of your body and you look from the Atma, the white core, you look through these blocks and they get in the way of your remembering and knowing truth. แต่ปัญหาก็คือเวลาที่เราออกนอกร่างกายหรือเวลาที่เราหลับแล้วไปมีประสบการณ์นะคะแอตมาตัวตนที่แท้จริงไอ้ตรง core energy ของเรานี่แหละค่ะเวลาที่ต้องการจะมองออกไปเห็นจักรวาลหรือบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันมองออกไปไม่เห็นเพราะมันมีบล็อกจากตัว secondary implant ตรงนี้อยู่ This means that you'll see an image of something, but you won't be conscious of it. It's subconsciously implanted. But it'll make you feel afraid to remember who you are and what you once knew. นั่นหมายความว่าเวลาที่เราตัวตนที่แท้จริงตรง core energy ของเรานะมองอะไรออกไปแล้วนะคะเราเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันเหมือนกับเราไม่ได้เห็นเป็นความจริงแต่มันไปเจอกับความกลัวทำให้เราไม่สามารถจดจำตัวตนที่แท้จริงหรือรู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนได้ What happens subconsciously is you hear a voice you can't hear like through your ears that says, I'll kill you and eat you alive if you try to remember. เวลาที่เรามองไปตรงจุดนั้นนะคะเราจะได้ยินเสียงนะคะไม่ได้ยินเสียงจากในหูเรานะแต่เป็นเห็นเสียงจากพลังงานในกล่องตรงนั้นนะคะที่มันจะบอกว่าถ้าพยายามจดจำเรื่องราวต่างๆได้อีกนะจะถูกฆ่าตายอย่างทรมานอีก This is why I've said many times that people on earth are subconsciously misdirected through fear. นี่คือเป็นเหตุผลที่สกอตพูดหลายครั้งแล้วนะคะว่าคนบนโลกเราเนี่ยก็คือเป็นคนที่ถูกตัดสินใจหรือทำอะไรด้วยความกลัว I have no secondary implants in my energy fields on all the planes. I still have the primary implant, but I know what's in it. สกอตเองไม่มีsecondary implant อยู่ในสนามพลังงานอีกเลยและไม่มีอีกในทุกๆมิติในร่างกายของสกอตนะคะตามบอดี้ต่างๆนะคะแต่สกอตเองก็ยังมี primary implant อยู่แล้วก็รู้ด้วยว่ามันคืออะไร The story of that is in the Seres Agenda book. ในเรื่องราวนี้นะคะก็คือหาอ่านได้จากหนังสือ The Seres Agenda It took most of this lifetime to get free from what was done to me, and I had a choice. ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตของสกอตนะคะเพื่อจะได้รู้และจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขาถูกกระทำอะไรมาบ้างนะคะและสกอตเองก็มีทางเลือกที่จะตัดสินใจที่จะทำหรือไม่ทำอะไร My choice was to stay in revenge and hatred towards other races like reptilians or greys, or create new ways of doing things to make it easier for other people to recover what I now know. ทางเลือกของสกอตนะคะเมื่อรู้ว่าตัวเองถูกกระทำอะไรมาบ้างก็คือจะแก้แค้นพวกเกรย์พวกเรปทิเลียนนะคะว่าทำอะไรตัวเองมาบ้างหรือจะแก้ไขสิ่งนี้ด้วยการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพื่อประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่ง What is revealed in the Emerald Doorway, Guardians of the Ancient One, and Journey to the Center of the Universe, the trilogy,
and in the Seiray's agenda are doorways to hidden truth, but this work we're doing goes far beyond what's revealed in the books. หนังสือทั้ง3เล่มจบของสกอตนะคะ The Emerald Doorway Guardians of the Ancient One Journey to the Center of the Universe แล้วก็หนังสือ The Seiray's Agenda เป็นหนังสือที่เชื่อมต่อกับความเป็นจริงนะคะแต่มันมีเบื้องหลังความเป็นจริงที่อยู่ไปนอกเหนือขอบเขตของหนังสือเล่มนี้อีกเยอะเลย In other words, when we go through the doorway of the journey in these books or in the hotel meetings, we're actually going where those doorways lead on the other side, and then we go much, much further. หมายความว่าเมื่อเราอ่านหนังสือทั้ง4เล่มนี้นะคะเป็นการเชื่อมต่อหรือเวลาที่เราออกเจอร์นี่กันที่โรงแรมนะคะเป็นการเชื่อมต่อกับดอร์เวย์นี้นะคะซึ่งทำให้เราไปสามารถไปมีประสบการณ์ที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้อีกมากมายมหาศาล The books are designed to begin to make it possible for a link from the primordial, the omnipresent you, to awaken and connect for the individuals on earth. หนังสือทั้งหมดของสกอตเนี่ยนะคะก็คือเป็นดอร์เวย์ที่ทำให้เชื่อมต่อกับพระผู้สร้างนะคะเป็นการปลุกให้พวกเราได้ตื่นรู้และจดจำตัวตนได้ The connection is a telepathic one. It's a pure communication. It's always been there. But if it's suppressed through subconscious fear, you would not be aware of it. การเชื่อมต่อเป็นการสื่อสารทางตรงนะคะระหว่างเรากับพลังงานทั้งหมดหรือกับพลังงานของพระผู้สร้างแต่ว่าเรามี subconscious หรือมีความกลัวทำให้เรากลัวแล้วเราลืมไปว่าเรามีความสามารถในการสื่อสารรับรู้เรื่องราวนี้ได้ You're telepathic even if you don't remember this. เราทุกคนสามารถจะสื่อสารกันทางจิตได้แม้ว่าเราจะลืมมันไปแล้ว I understand from Pari there are people who are claiming to be able to remove implants and they claim it from their own ego. This is not true. สกอตนะคะรู้มาว่ามีคนที่เคลมว่าตัวเองสามารถเนี่ยเอา secondary implant ได้นะคะซึ่งมันไม่จริง If it weren't for this work, they wouldn't even know the term secondary implant. คือถ้าไม่ได้อ่านหนังสือของสกอต เลมเรียลเนี่ยนะคะพวกเขาเองจะไม่เคยได้ยินคำว่า secondary implant ด้วยซ้ำไปว่าคืออะไร So there's people making money off the phenomena, making claims that they can do this. I don't even do it. I let friends from out of town, free from being born here, do that. ซึ่งสกอตเองนะคะแม้ว่าจะมีความสามารถที่ทำตรงนี้ได้นะคะแต่สกอตก็ให้เพื่อนที่เป็นต่างดาวต่างมิติเป็นคนทำที่มีความสามารถตรงนี้ทำนะคะคือคนบนโลกคนอื่นคนนี้ยังทำไม่ได้นะคะ This is because they won't fail. They will do it accurately without any subconscious influence. เพราะเพื่อนต่างดาวต่างมิติเนี่ยเขาจะทำมันได้โดยสำเร็จนะคะไม่มีคำว่าล้มเหลวไม่มีคำว่าผิดพลาดใดๆเลย I do not worry myself or concern myself with people who are making claims they really can't accomplish. สกอตเองก็บอกเขาไม่ได้กังวลหรืออะไรนะคะสำหรับคนที่บอกว่าสามารถจะ remove secondary implant ได้ Because the omnipresent you is, well, consider it. It will teach them better. เพราะสนามพลังงานของฮิลเนี่ยจะพิจารณาดูว่าจะให้บทเรียนหรือสอนยังไงนะคะกับคนนี้ And sometimes those lessons can be rather harsh. บางครั้งบทเรียนนะคะก็อาจจะรุนแรงและหนักมากนะคะ For my part, I send the hue to all life. สำหรับในส่วนของสกอตจะส่งฮิลไปกับทุกชีวิตนะคะ My work is highly focused. I don't have time to deal with all those people out there claiming this and claiming that, why the world stays in the condition it's in. สกอตเองนะคะเขาต้องโฟกัสในเรื่องอื่นที่สำคัญกว่ามากๆนะคะเพราะว่าโลกเราก็คือไปอยู่ในโฟกัสในเรื่องต่างๆที่ไม่ได้ช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมานานแล้ว The truth is the mass of people on earth cannot save themselves in time. It must come from outside this planet. ความจริงก็คือคนบนโลกเองไม่สามารถช่วยตัวเองกันได้เลยนะคะจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากนอกโลก Secondary implants take a form that is pleasing to you. So if you knew they were there, you would not want to get rid of them. secondary implant นะคะมันจะมาในรูปแบบที่มันดูสวยน่ารักและทำให้เราไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งไป When you visualize yourself, which is just daydreaming, everybody does it, you just imagine what it's like to see your body from the ceiling looking down on it. ให้จินตนาการเหมือนที่เราฝันกลางวันน่ะนะคะว่าเราจากเพดานห้องของเรามองมายังร่างกายของเราที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้
And then when you see yourself up in the atmosphere, maybe at 10,000 feet or 10,000 kilometers, and you look down, you can see the sphere you are, the round being near the ceiling. ให้จินตนาการนะคะว่าตอนนี้เราลอยอยู่เหนือโลกประมาณที่10,000ฟุตหรือ10,000กิโลก็ได้นะคะแล้วลองมองลงมาเห็นเป็นแอตมาตัวตนของเราอะลอยอยู่เหนือเพดานห้องของเรา You can see right through the roof, and there's your body sitting in the chair, but you're also looking at this from 10,000 kilometers. ซึ่งเราสามารถจะมองทะลุเพดานลงมาเห็นร่างกายของเรานั่งอยู่นะคะขณะเดียวกันเราก็จะมองทะลุเพดานขึ้นไปว่าเราก็ลอยอยู่ที่10,000 กิโลนะคะ Because the Atma, the real being, the real you, is multidimensional in capability. เพราะแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะคะเราอยู่ได้แต่หลากหลายมิติต่างมิตินะคะแล้วก็มีความสามารถมากมาย You can hear a sound in the atmosphere around you that's like a humming sound. ได้ยินเสียงรอบๆนะคะเหมือนกับเป็นเสียงฮัมเบาๆรอบๆเรานะคะ And it's moving in a clockwise spiral upward around you. แล้วเป็นพลังงานที่หมุนรอบๆเป็นรูปทวนตามเข็มนาฬิกา And then you find yourself in space, and there's Ambassador Turelian showing you his 18-foot tall human body. ตอนนี้หมอนกก็ลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศนะเจอAmbassador Turelian นะคะสูงที่18 ฟุต You look above the head of this radiant, young, 36-year-old, 18-foot tall man, and you see a spherical Atma hovering there. That's him. หมอนกมองขึ้นไปเหนือร่างกายที่เป็นเปล่งประกายของ Ambassador Turelian ลักษณะเหมือนอายุ36 ปีนะคะเหนือร่างกายไปก็เห็นเป็นแอตมานะคะเป็นตัวตนที่แท้จริงลอยอยู่ I am standing next to Turelian, looking at you, facing you, and Pari is standing to your left in a circle of a few other beings around Turelian. สกอตยืนอยู่ข้างๆ Ambassador Turelian นะคะส่วนแพรรี่อยู่ข้างๆกับหมอนกนะคะแล้วก็มี Master Being คนอื่นๆคนอยู่รอบๆ You look down on the body and you see you have a body that looks just like you on Earth, about 36, but perfect, flawless, radiant, beautiful, trim, nicely dressed, bare feet, and you're smiling up at the sphere you are from an energy body that's made of energy. It's not physical matter. ตัวตนที่แท้จริงของหมอนกนะคะมองอย่างมาร่างกายที่เป็นร่างกายพลังงานของหมอนกที่มีอายุประมาณ36 ปีนะคะหุ่นสวยงามนะคะแล้วผิวสดใสเปล่งประกายแล้วร่างกายที่เป็นพลังงานของหมอนกก็มองขึ้นไปแล้วก็ยิ้มให้กับตัวตนที่แท้จริงของหมอนก When you look around, you realize that black area you see in Hubble Space Telescope images of outer space, that planets and moons and suns and stars and galaxies float in, is a white golden light. It's not black at all. พอหมอนกมองไปรอบๆเรานะคะไอความบรรยากาศความเวิ้งว้างที่เราเห็นเป็นความดำมืดเวิ้งว้างเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเป็นแสงสีขาวประกายทองเปล่งประกายไปหมดทุกที่นะคะไม่มีความมืดเวิ้งว้างใดๆเลย There's a sound of rumbling thunder, but it's not frightening. It's very gentle, no lightning. That's under your feet. You can feel it. มีเสียงเหมือนเป็นเสียงฟ้าร้องนะคะแต่ไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวนะคะอยู่ได้รู้สึกอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าของเราที่ไม่ได้สวมรองเท้า Master Ramu, you know what he looks like, is in the far circle toward Earth. Master Opelum's on the other side. Master Ramu นะคะที่อยู่วงนอกๆนะคะอยู่ทางฝั่งโลกของเรานะคะแล้วก็ Master Opelum อยู่อีกด้านหนึ่ง Satnam is hovering as a very large Atma, high above Turelian's Atma, above Turelian's body form. ซัดนามนะคะก็ลอยอยู่ก็สนามพลังงานก็ใหญ่นะคะลอยอยู่เหนือร่างกายตัวตนที่แท้จริงของ Ambassador Turelian Etta and Din, who are Drens, they're revealed in the Parallel Time Trilogy and illustrated, are very wonderful, loving, courageous beings. They're not human. They're Drens. Etta and Din นะคะเป็นเดรนนะคะซึ่งอธิบายไว้ในหนังสือ The Emerald Doorway เนี่ยนะคะก็เป็น being ที่มีวิวัฒน์แล้วนะคะวิวัฒนาการไปมากแล้ว They are master teachers, about 3 feet long from the tip of their nose to the root of their tail. ทั้งสองนะคะก็เป็น Master Teacher นะคะมีความยาวตั้งแต่ศีรษะที่ห่างประมาณ3 ฟุต
Their tail, from the root to the tip, is glowing like crystal gem opal in bright sunlight. จากหางจนถึงปลายหางเนี่ยนะคะก็คือสว่างไสวเหมือนเป็นโอพอลนะคะแล้วก็เป็นคริสตัลส่งแสงประกายออกมา They're standing in the atmosphere as if they're standing on the floor with their tail out behind them, their little dexterous fingers like humans wiggling them at you. ทั้งสองคนเนี่ยนะคะทั้งสองมาสเตอร์เนี่ยนะคะก็คือลอยอยู่ในอวกาศแต่ลักษณะเนี่ยเหมือนยืนอยู่บนพื้นนะคะแล้วก็หางเนี่ยคือชี้ขึ้นไปนะคะยกขึ้นไปข้างยกไปสูงนะคะแล้วลักษณะนิ้วของเขาก็ลักษณะนิ้วเหมือนคน At dinner, asking you telepathically, do you remember visiting Oceania? เอสธาแผ่นดินถามหมอนกว่าจำโอเชียนาได้ไหม You tell them whatever it is your experience is. หมอนกจะบอกอะไรก็ได้ค่ะจากประสบการณ์ของหมอนก And they say, if you want to visit it, one night when you're out of your body, we'll take you there. เขาบอกว่าถ้าหมอนกอยากจะไปเที่ยวอยากไปเยี่ยมที่โอเชียนานะคะเดี๋ยวคืนใดคืนหนึ่งเขาจะพาหมอนกไป Show you how Drens live. จะให้หมอนกดูว่าชาวเดรนอาศัยอยู่กันยังไง Above these Dren body forms are two atmas. They're like the one that you have hovering above your body, which appears to be 36 standing there. เหนือร่างกายของเดรนทั้งสองเนี่ยนะคะก็มีแอตมานะคะลอยอยู่ที่เหนือศีรษะเหมือนที่หมอนกมีเลยนะคะ When you look up from your body smiling, you see the round, spherical energy that you are. And there's a big toroidal field, an electromagnetic field around it, like the one around planet Earth. หมอนกนะคะใช้ร่างกายที่เป็นพลังงานมองขึ้นไปยังตัวตนที่แท้จริงของหมอนกที่เป็นแอตมาแล้วจะเห็นรอบๆจะเห็นสนามพลังงานที่ใหญ่มากๆเลยที่อยู่รอบๆแอตมาตัวตนที่แท้จริง I do these sessions because I'm trained to do them and I'm authorized to do them. สกอตทำเซสชันนี้นะคะเพราะว่าสกอตได้รับการฝึกมาและได้รับการอนุญาตให้ทำ I'm authorized to conduct them with Sat Nam's involvement. สกอตเองได้รับอนุญาตแล้วก็ต้องมีการทำโดยการมีซัตนามเข้ามาเกี่ยวข้องและดูแลด้วยนะคะ When you look at yourself as the Atma, you're going to see three objects up in the energy field. High above your head is one. One is far to the left and one is far to the right, near the sixth and seventh, just beyond the sixth and seventh layers of the Atma, out in that field of energy. หมอนกมองขึ้นไปที่สนามพลังงานของหมอนกนะคะจะเห็นวัตถุอะไร3ชิ้นนะคะอยู่ตรงบนทั้งด้านประมาณบนเหนือศีรษะแล้วก็ด้านไปไกลๆด้านฝั่งซ้ายและด้านไกลๆประมาณฝั่งขวาอยู่ในสนามพลังงานเขาเรียกว่าเลเวลเลเยอร์มันอยู่ที่ระดับที่6-7นะคะของพลังงาน What they are is conducting certain subconscious fear to certain teardrops in the layers of your Atma and then down through the pineal gland and out into the energy field that surrounds your body. So it confuses you when you look out into the multidimensional universe. ไอออบเจกต์3อันนี้นะคะสิ่งที่เขาทำก็คือมันจะส่งผลไปยังหยดน้ำในตัวตนที่แท้จริงของหมอนกและมันจะส่งผลเกี่ยวกับความกลัวอะไรต่างๆเข้ามาสู่ภายในกลานแล้วก็ส่งออกมาที่สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราที่อยู่บนโลก Understand there is the same kind of field that surrounds your physical body in the trance state, sitting in the chair back on Earth. อย่าลืมนะคะณเวลานี้ตอนที่หมอนกกำลังนั่งอยู่ก็มีสนามพลังงานรอบๆร่างกายของหมอนกอยู่เหมือนกัน They are connected. พลังงานสนามพลังงานทั้งสองเนี่ยมันมีการเชื่อมต่อกัน The one that's high above the toroidal field, the 0 point energy, the electromagnetic field, it's not an aura. This is a field of energy that surrounds you, the Atma. สนามพลังงานเนี่ยนะคะที่เราเรียกว่าเป็น toroid field หรือ toroid energy นะคะเป็นสนามพลังงานที่อยู่รอบๆ atma นะคะ And you look up high in that field, up near the point of the energy where it comes together to start going down toward the Atma itself. There is an object there. ให้หมอนกมองไปที่จุดที่ด้านบนของแอตมานะคะตรงจุดนั้นจะเป็นสนามพลังงานที่มีการส่งมาจากข้างบนของนะคะส่งผ่านมายังแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยมันมีวัตถุอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น Looks like a 3-dimensional glowing golden heart. ลักษณะเหมือนเป็นรูปหัวใจ3มิตินะคะเป็นรูปสีทอง Not a physical heart, but a heart like people paint, of a heart
heart, ไม่ใช่เป็นลักษณะหัวใจในร่างกายของเรานะคะแต่เป็นหัวใจเวลาที่เราวาดรูปหัวใจกัน like in a Valentine card. เหมือนกับเอาหัวใจในการ์ดวาเลนไทน์ It's beautiful, so naturally you would not want it to be taken out of you, but there's nothing but negative stuff, junk in it. มันสวยนะคะเวลาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งไปแต่ในนั้นน่ะมันเต็มไปด้วยขยะ Shan Tial and Tonal Tial, a man and a woman about 36 or about 6 feet tall, standing to each side of the physical form you're showing them, the one that looks perfect. ชอนทิลกับโทโนทิลตัวนี้อยู่ข้างๆของหมอนกนะคะซึ่งมีอายุประมาณ36ปียืนประกบหมอนกอยู่นะคะ They are going to touch your forehead of this body with their right index finger, both of them at the same time, right in the third eye area. ทั้งชอนทิลและโทโนทิลนะคะเขาใช้มือของเขาทั้งสองคนนะคะวางไปที่ตาสามที่เป็นร่างกายทางพลังงานของหมอนก And then you begin to realize you're looking up the Atma you are, and you can look right at that heart, like you're right up there. Then you find Shantial and Tonaltial standing to each side of this object, up in that energy field. แล้วหมอนกก็มองขึ้นไปนะคะพอชอนทิลกับโทโนทิลเขาวางมือไว้ตรงหน้าผากของเราตรงที่ตาสามนะพอมองเงยหน้าขึ้นไปมองที่สนามพลังงานตัวตนที่แท้จริงของเราเห็นชอนทิลกับโทโนทิลตอนนี้เขาขึ้นไปอยู่ที่สนามพลังงานตรงนั้นอยู่ที่รูปหัวใจตรงนั้นแล้ว Shantial reaches in with his right hand and puts his fingers under it and gently lifts it out. Tonaltial puts her hand where the hole is now and creates a field of energy so it looks like a smooth flow into the top of the Atma. This object has been removed and they're throwing it up in the air and catching it, throwing it up in the air. ชอนทิลก็ใช้มือขวาของเขานะคะไปช้อนในรูปหัวใจเนี่ยค่อยๆยกขึ้นมาจากสนามพลังงานและโทโนทิลก็ใช้อีกมือของเขาเนี่ยค่ะเติมพลังงานที่เป็นช่องโหว่ตรงนี้ลงไปนะคะเป็นเส้นพลังงานเพื่อจะทำให้เหมือนกับเป็นแผลเนี่ยให้เรียบนะคะ Microphone is booming a little bit there, a little too loud. They get very uplifted when they take a secondary implant out and they start to giggle. It's very uplifting for Shantial and Tonaltial to do this. เขาทั้งสองคนจะรู้สึกดีมากๆเลยนะคะในการช่วยเวลาให้ช่วยคนเอา implant ออกก็จะรู้สึกมีความสุขและดีใจมากๆ And then you're going to see them start to flick it back and forth to each other across a 3-foot area until it starts to disintegrate. แล้วจะเห็นไอ้ตัวรูปหัวใจเนี่ยเวลาเขาเอาดึงออกมาแล้วก็เอาส่งขึ้นไปข้างบนเหนือแอตมาตัวตนที่แท้จริงของหมอนกนะคะแล้วเหมือนกับทั้งสองคนเนี่ยก็โยนนี่ขึ้นไปแล้วค่อยๆหายไปนะคะ It becomes white golden light, like the light golden light are all around us. มันกลายไอ้ตัวที่เขาโยนขึ้นไปเหมือนกลายเป็นแสงสีขาวประกายทองที่อยู่รอบๆเรา Ambassador Torellian standing in a circle of beings behind you is his 2 thumbs up with a golden halo of light around it, brighter than the white golden light that surrounds us. แอมบาสเดอร์ทอร์เรียนที่อยู่หลังที่ยืนอยู่หลังหมอนกเนี่ยนะคะเขายกมือนิ้วโป้งขึ้นมา2นิ้วนะคะแล้วก็เชื่อมต่อพลังงานจากข้างบนลงมาอย่างที่นิ้วทั้งสอง He's pointing with his right index finger to where the heart was in your upper energy field that surrounds the Atma, and he sends a beam of this brighter hue into it, and then it brightens in that area. แอมบาสเดอร์ทอร์เรียนนะคะใช้นิ้วชี้ของเขานะคะส่งพลังงานไปยังจุดที่เมื่อกี้ที่มีหัวใจอยู่นะคะแล้วก็ส่งเป็นพลังงานที่เป็นแสงสีทองแล้วมันส่องแสงประกายวาบขึ้นมา If you look up above Torelli, you'll see Satnam with his body about 36 with its gold bracelets on the upper arms hovering there, and the Atma he is very big hovering above that. หมอนกจะเห็นนะคะก็คือเห็นซัดนามนะคะมีเป็นแอตมานะคะที่ลอยอยู่เหนือร่างกายที่เป็นทางพลังงานของซัดนามอายุประมาณ36ปีมีกำไรอยู่ที่แขนทั้งสองข้างนะคะซึ่งแอตมาของเขาใหญ่มาก His hands are down at his side with his palms facing forward, and this white golden light that's brighter is coming to it through Torellian, out Torellian's hands, and into that area where that heart-shaped device was. แล้วซัดนามนะคะก็ส่งพลังงานนะผ่านฝ่ามือของเขาผ่านมายังทอร์เรียนแล้วผ่านไปยังมือของทอร์เรียนส่งเข้าไปยังจุดหัวใจที่อยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ
This is providing you with the wisdom to not be vulnerable to be caught again in this way. นี่คือเป็นวิธีการที่ทำให้หมอนกได้มีความตระหนักรู้หรือมีปัญญาหรือมีความฉลาดนะคะทำให้เราไม่ติดอยู่ในกับดักเหมือนเดิมอีกต่อไป Now, you are a spherical atma with different layers hovering above your body, and there's a bigger field of energy surrounding you from the top and up through the bottom, and it's moving. And down to the left side near the sixth layer, Shantial and Tonaltil are moving over and reaching in and pulling out an object, and it looks kind of like a stained glass window, beautiful with a swan on it. อ่าตอนนี้นะคะก็คือหมอนกที่เป็นสนามพลังงานเนี่ยก็จะมีหมุนรอบๆหมอนกตลอดเวลานะคะมีหลายแถบนะคะแล้วหมอนกหันไปมองทางด้านฝั่งซ้ายของพลังงานตัวตนที่แท้จริงของหมอนกในสนามพลังงานอยู่ที่เลเยอร์ที่6นะคะประมาณนี้นะคะเห็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรสเตนกลาสนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะ And so, if you did see it, although it's not conscious to you until now, you wouldn't want to get rid of it, but you do not want it there. คือถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนที่เราเห็นมันเคยเห็นมันอยู่ตรงนี้เราก็ไม่คิดจะกำจัดมันนะคะ When it's stimulated from negative things on earth, it plays across your nervous system and says, "Don't you dare look up and find the truth, or we'll kill you again." ถ้าเราไปเห็นไปบอกตรงจุดนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมีผลกับระบบกล้ามเนื้อของเราแล้วบอกว่าถ้าจะพยายามมองออกไปหาความจริงข้างนอกอีกนะคะก็คือจะถูกทรมานและฆ่าตายอีก This is not one of your own experiences artificially implanted there. อันนี้ไม่ใช่เป็นประสบการณ์จริงๆของหมอนกนะแต่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมา Tonaltial has lifted it out with her hand. It's about 3 feet high and 2 feet wide, and she's spinning it on the end of her index finger like a top. แล้วโทโนทิลนะคะเขาก็ใช้มือของเขาหยิบไอ้ตรงนี้ออกมานะคะแล้วก็หมุนมันนะคะเหมือนกับเป็นลูกข่าง And Shantial is pushing his hand into this spinning glass, and it's just disintegrating into white light. แล้วชอนทิลเขาก็เอามือของเขาเข้าไปจับลักษณะเป็นเหมือนเป็นแก้วใสๆเอาเป็นแก้วนะคะแล้วเขาไอ้ตัวแก้วนี้มันก็ค่อยหายไป To give you an example, if you were walking down a street on Earth and you looked down to the lower left to look at another planet, you would see this block in the way, and you wouldn't go any further. ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะสมมติว่าเราเดินอยู่ที่โลกหรือไปไหนเนี่ยเรามองไปทางด้านฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยเราเห็นตัวบล็อกตรงนี้อยู่เนี่ยนะคะเราก็จะไม่ไปทางนั้นอีกเลย If you're out of your body as you are now, out in space around Terrellian above the planet Earth, and you looked out through that field of energy to the lower left that surrounds the atma you are, the same problem would occur. เหมือนกันนะคะเวลาที่เราออกไปมีประสบการณ์กันอยู่นอกบรรยากาศโลกเนี่ยแล้วเรามองไปทางฝั่งซ้ายมือของเราทางสนามพลังงานฝั่งซ้ายมือของเราแล้วเราพอมองไปเจอจุดวัตถุตัวนี้เราก็จะไม่มองไปทางนั้นอีกเลย That is gone, and you look at the energy where this rectangular window was, and it fills in with a smooth golden white light, and there's a wisdom coming from the hands of Ambassador Terrellian, from Satnam, from above the void, that's filling in that hole with the wisdom to know what to do. ตรงนี้ไอ้วัตถุตรงนี้นะคะที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นรูปหน้าต่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าไอ้รูตรงนี้หายไปแล้วนะคะแล้วก็มีการส่งพลังงานจากซัดนามนะคะที่รับพลังงานรับพลังงานจากโวยขึ้นไปนะลงมายังส่งมายังต่อยังโทรเลียนแล้วส่งต่อมายังไอ้ตัววัตถุที่ถูกเอาออกไปนะคะ Back on Earth, when the next few days and weeks, you'll begin to notice that it's easier for you to understand things than before. ที่เรากลับมาที่โลกนะคะในอีก 2-3 วันข้างหน้าเนี่ยหมอนกก็จะเข้าใจและจะรู้และสัมผัสได้เองเลยว่าเราจะเข้าใจสิ่งอะไรต่างๆของในชีวิตเราได้ดีขึ้นนะคะ As if you always knew them, but you're just remembering them now. ตอนนี้นะคะมันเป็นเราเคยรู้มาแล้วตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ความทรงจำไปแล้วนะคะกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับเรา Now Shantial and Tonaltial are moving over to the right energy area of this big field of energy that surrounds the Atma, and there's another object about in the sixth layer as well.
ชอนทิลกับโทนทิลขยับไปทางด้านสนามพลังงานฝั่งขวาของหมอนกนะคะซึ่งเป็นสนามพลังงานที่ใหญ่นะคะเราเข้าไปที่เลเยอร์ที่6ประมาณนี้นะคะ Remember, these are not layers in the Atma, they're an energy field that surrounds it in a large way. จำไว้ว่าไอ้สนามพลังงานที่เราเรียกว่าเป็นเลเยอร์ตรงนี้ไม่ได้เป็นเลเยอร์เดียวกับในแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะแต่เรากำลังพูดถึงสนามพลังงานที่อยู่รอบๆแอตมาตัวตนของเรา This one looks like a little Buddha statue. อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับรูปปั้นของพระพุทธเจ้านะคะ From somewhere in your past, even another life, but it isn't a friend. มันเหมือนกับว่าอาจจะสิ่งที่เรารู้จักมาในชีวิตของเราหรือในอดีตของเรานะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเรานะ It's like a statue of a smiling face that you wouldn't want to get rid of if you saw it. มันเป็นรูปปั้นที่แบบหน้ายิ้มแย้มหน้ายิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งไปถ้าเราเห็นมัน It's got absolutely nothing to do with Buddha. แต่ว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าเลย It's got negative, fear-driven experiences in there to stimulate you to not know. มันมีความกลัวอะไรต่างๆที่คอยกระตุ้นของเราที่ทำให้เราไม่อยากรู้ Shantial and tonal tial, their physical appearing form with the spherical atmas hovering above them, move over to that area, and you'll see a triangle of energy from him to her and down to this object, lifted out of that energy field until it's hovering this Buddha statue between them. ตอนนี้นะคะเห็นชอนทิวกับโทโนทิวเขาใช้ร่างทางพลังงานของเขาขยับไปที่สนามพลังงานทางด้านฝั่งขวาของหมอนกแล้วเขาทั้งสองก็ส่งพลังงานออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็จับรูปปั้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยขึ้นมาลอยออกมาเหนือสนามพลังงานตอนนี้รูปปั้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ระหว่างชอนทิวกับโทโนทิว Ambassador Trellian points his finger at it and it just vanishes, poof, in a puff of smoke. แล้วก็ Ambassador Tolarian นะคะก็ใช้นิ้วเนี่ยชี้ไปที่รูปปั้นนี้นะคะแล้วมันก็ละลายหายวับไปกับตา Chantal and Tonaltial start doing a little Irish jig and dancing and laughing. It's very funny to them, very uplifting, because they know it's of great benefit to you. ชอนทิวโทโนทิวนะคะเพราะเขาดีใจแล้วเขามีความสุขนะคะเขาก็มีการเต้นเหมือนกับเต้นเฉลิมฉลองเหมือน Irish Dance อะไรประมาณแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับหมอนกเพราะรู้ว่าหมอนกจะมีเป็นบทบาทเป็นอิสระนะคะ You ever seen a couple of Drens and a tall ambassador doing a little Irish dance? The funniest thing you'll ever see. ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะว่าเรนนะคะทั้งคู่นะคะและกันบาสเดอร์ทอร์เรียนเขาก็เต้นฉลองไปด้วยนะคะ They have a great sense of humor. ทั้งคู่ก็มีเขาเรียกว่าเป็นคนตลกเหมือนกันนะคะ Now, when you look where that space is, where the hole is, where they took this statue out, it smooths out and it's brighter, it's lit up brighter, and you know something. When you look through that area of your being, somewhere out in the multidimensional universe, you will simply know things with confidence. ตอนนี้เราจะเห็นไอ้รูปปั้นของพระพุทธเจ้าที่จะออกไปนะคะสนามพลังงานตอนนี้นะคะก็คือสว่างขึ้นนะคะต่อไปเวลาที่หมอนกจะมองออกไปนอกจักรวาลหรือมองไปมีประสบการณ์ต่างๆเราก็จะเห็นความเป็นจริง Now you see yourself as the same spherical being hovering near the ceiling back on Earth where you're seated. ตอนนี้นะคะหมอนกก็ตัวตนที่แท้จริงของเราก็ลอยอยู่เหนือฝ้าเพดานนะคะขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ในห้อง That big electromagnetic field you call the aura surrounding your body, you see the same 3 points of brighter light in those areas. แล้วหมอนกก็เห็นเราเรียกว่าสนามพลังงานที่อยู่ในออร่าที่อยู่รอบๆร่างกายของเราที่เป็นร่างกายเนื้อเนี่ยนะคะไอ้จุด3จุดที่ถูกออกไปเนี่ยหมอนกก็จะเห็นว่าเป็นพลังงาน3จุดสว่างไสวมาทดแทนอันเดิม Then you begin to hear the sound of millions of men and women's voices, perfect vocal cords, singing the hue in multidimensional levels. แล้วหมอนกก็ได้ยินเสียงผู้หญิงผู้ชายหลายๆคนร้องประสานเสียงฮิวเนี่ยนะคะสอดมาจากที่สูงๆไกลๆนะคะ What is happening is that the same connection between the field around your body and the field around the sphere you are, the Atma, hovering near the ceiling, and you hovering in space near Torellian are all connected. ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือสนามพลังงานรอบๆร่างกายของหมอนกที่เป็นร่างกายทางกายภาพและสนามพลังงานรอบๆแอตมาตัวตนของหมอนกรวมถึงหมอนกตัวตนของหมอนกตอนนี้ที่กำลังลอยอยู่ที่บรรยากาศอยู่ใกล้ๆกับทอร์เรียนเชื่อมต่อกันทั้งหมด
Understand this. This process of secondary implant removal and right discrimination and wisdom that goes with it cannot be reversed. ขอให้เข้าใจนะคะว่าในขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดที่เราทำกันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะมันก็คือพอทำเสร็จแล้วมันไม่สามารถมีอะไรหมอนกจะไม่ติดกับดักจะไม่มีอะไรกลับมาที่เป็นลบๆกับหมอนกได้อีกในจุดตรงนี้เลยนะคะ When we cross paths with the first sound behind creation, the first half of the word human, when we cross paths with it and we're consciously cooperating with it, it begins to become our master teacher, ever onward and upward. พอเราได้มีการเชื่อมต่อกับเสียงแรกครึ่งเสียงแรกของคำว่า ฮิวเนี่ยนะคะได้มีการเชื่อมต่อแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะสนามพลังงานฮิวเนี่ยนะคะก็จะเป็นมาสเตอร์ทีเชอร์ให้กับเราโดยตรงเลย Hence, you're co-creatingly giving it permission to set you free and make you wise and make you not vulnerable. This is what it's doing. สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันเหมือนกับว่าเราอนุญาตนะคะให้สนามพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะได้เข้ามาสอนเรานะคะแล้วก็ทำให้เราฉลาดขึ้นและทำให้เราไม่ติดอยู่กับดักอีกต่อไป You can see the energy moving from you, hovering in space, from Torellian, from Satnam, from Shantial and Tonaltial, Etin Din, Master Ramu, Master Opelum, and a dozen other master teachers surrounding us in a circle. They're all smiling. หมอนกจะเห็นนะคะว่าตัวตนของเราที่เป็นพลังงานนั่นก็คือจะสว่างไสวเห็นตัวตนทุกคนที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนซัตนามทรเลียนมาสเตอร์โอเพลัมนะคะแล้วก็มาสเตอร์อื่นๆที่อยู่รอบๆเรานะทุกคนต่างก็ยิ้มนะคะ Master Ramu has a physical body back on Earth in Agam Des. Opelum has a physical body back on the planet Oceania. Etin Din have physical bodies back on the planet Oceania. มาสเตอร์รามูเองนะคะมีร่างกายคือเป็นร่างกายแต่เป็นร่างกายทางพลังงานนะคะอยู่ที่อากัมเดสนะคะส่วนโอเพลัมก็เป็นร่างกายคือใช้ทำงานมีฐานก็เรียกว่าอะไรเป็นฐานทัพนะคะอยู่ที่โอเชียนาส่วนเอต้าแอนเดนก็อยู่ที่โอเชียนาเหมือนกันค่ะ Ambassador Trellian does not, because the physical body he's showing you is mocked up from the hue, stored in the DNA is stored in one of his teardrops. He makes it useful whenever he needs it and then puts it away. แต่แอมบาสเดอร์ทอร์เรียนเนี่ยไม่ได้มีบ้านแบบดวงดาวแบบนั้นอยู่แล้วนะคะแต่ว่าใช้วิธีการเก็บ DNA อยู่ที่หยดน้ำของแอมบาสเดอร์ทอร์เรียนเองนะคะเมื่อต้องการจะไปปรากฏตัวที่ไหนยังไงเนี่ยนะคะก็เชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวกับหยดน้ำ DNA ของตัวเองแล้วก็ออกมาทำงานหรือไปไหนมาไหนได้เลย Master Ramu has a physical body over 500 years old. Opelum, his is more than 500,000 years old. มาสเตอร์รามูนะคะก็มีอายุมากกว่าเมื่อกี้ฟังมาทันนะ500 ปีส่วนมาสเตอร์โอเวอร์ลัมก็ประมาณ500,000 กว่าปีแล้วนะคะน่าจะไล่ๆกันนะคะอายุ Opelium's physical form that he's showing you is over 1 billion years old. โอเวอร์ลัม Yes. No. มาสเตอร์ Ambassador Trillian. มาสเตอร์โทเลเรียนนะคะร่างกายที่ปรากฏอยู่เนี่ยนะคะที่แสดงปรากฏให้เราเห็นเนี่ยก็คือมีอายุมากกว่า1,000 ล้านปีแล้วนะคะ They immortalized their bodies in this special way by dematerializing them and then storing them. They pull out this pattern and the hue fills it, and then they use that body as they need it and then put it away. คือวิธีการเนี่ยนะคะอย่างมาสเตอร์บีอิงต่างๆเขาทำกันนะเขาสามารถจะเก็บร่างกายของเขาไว้โดยเก็บไว้ที่เหมือนกับที่หยดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาต้องการที่ออกใช้งานเนี่ยก็คือเชื่อมกับสนามพลังงานของฮิวแล้วร่างนั้นก็จะมาปรากฏพอเสร็จงานแล้วอะไรแล้วเขาก็จะกลับไปที่พลังงานก็คือกลับไปที่หยดน้ำของตัวเองเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะเก็บร่างตัวเองไว้เหมือนเดิม He serves as an example to show us our potential. ทั้งหมดนะคะเขาแสดงให้เราเห็นถึงความสามารถความเป็นไปได้ของเรานะคะที่จะไปถึงจุดนี้ So do the others that are here. They demonstrate what they know telepathically with you. ส่วนคนอื่นๆนะคะที่อยู่กับเราในนี้นะคะพวกเขาก็แสดงให้เราเห็นวิธีการสื่อสารกันทางจิตนะคะเพื่อเราได้เรียนรู้ This is what I do as well. ก็นี่เป็นสิ่งที่สกอตเองเขาก็กำลังทำให้เห็นอยู่เหมือนกันนะคะ You can see the energy moving down
through the top of your head from you hovering above it. And it goes out through the walls of where you live and enters 3 pyramids on Earth. And then it's projected out in space and enters the galactic core of the galaxy and goes upward. เราจะเห็นนะคะก็คือมีแสงส่องตรงมายังตัวตนที่แท้จริงของเราผ่านศีรษะของเรามายังร่างกายของเราแล้วส่งตรงออกไปยังสนามพลังที่พีระมิด3 อันบนโลกนี้นะคะแล้วส่งขยายออกไปยังใจกลางกาแล็กติกนะคะแล้วส่งขึ้นไปจากใจกลางกาแล็กติกขึ้นไปข้างบน So it benefits you on its way through you, but it never stops moving. It goes on its way to benefit others. วิธีการนี้นะคะพลังงานที่มีการส่งกันแบบนี้นะคะเพื่อประโยชน์ของหมอนกเองแล้วก็มันจะไม่หยุดเพียงแค่นี้นะคะประโยชน์นี้ก็คือจะส่งต่อส่งผ่านไปยังทุกสรรพสิ่ง As amazing as this experience might be, it's pretty commonplace for people in advanced spacefaring world systems. เราอาจจะรู้สึกว่าประสบการณ์นี้น่าตื่นเต้นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะของบีอิงต่างๆที่เขาวิวัฒน์กันแล้ว The technology and kindness that would be given to the people of Earth when the time is right will not cost anybody any money. เมื่อถึงเวลาที่ใช่นะคะเทคโนโลยีและความรู้ต่างๆเนี่ยนะคะจะถูกนำมาให้กับชาวโลกโดยไม่ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะเมื่อเวลานั้นมาถึงเมื่อคนบนโลกพร้อม As the people of Earth change, these things will be provided at no cost or charge, and governments won't want to charge you for them either. แล้วคนบนโลกเองเมื่อเราพร้อมนะคนบนโลกพร้อมนะเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็จะถูกนำมาให้นะคะโดยฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายรัฐบาลต่างๆก็จะจัดทุกอย่างให้ฟรีเหมือนกันนะคะ It's a ways away, but it's on its way. In the meantime, we do what we have to in using money and other things because that is the only thing people on Earth understand or will accept. ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เป็นวิถีชีวิตของชาวโลกนะคะเราก็ยังต้องมีการใช้ระบบเงินแล้วตรงนี้อยู่ก็ใช้กันไปก่อนแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งนะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือเทคโนโลยีต่างๆที่มีให้ทุกคนได้ฟรีพร้อมใช้เนี่ยก็จะถึงเวลานั้นนะคะ It's all just energy in one form or another. เงินเองก็เป็นเพียงแค่ก็เป็น energy หนึ่งฟอร์มนะคะที่เราใช้กัน But here's the thing. We are not now, nor have we ever been a physical body. แต่มีสิ่งหนึ่งเลยนะคะว่าเราไม่เคยเป็นร่างกายนี้นะคะหรือไม่เคยมีร่างกายเราไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง When beings who are more advanced leave their bodies consciously, they don't take their physical body with them or anything else they possess on Earth. บีอิงต่างๆนะคะเวลาที่เขาออกนอกร่างกายนะอัตมาไปที่นู่นที่นี่นะคะเขาก็ต้องทิ้งร่างกายเขาไว้ของโลกเขานะคะเขาก็เอาอะไรไปกับเขาไปได้เหมือนกัน They don't need it and they can't use it when they're outside of their body in higher realities. เวลาเขาไปที่พลังงานสูงกว่าหรือไปที่ไหนๆเนี่ยนะคะเขาต้องทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังเหมือนกัน The real gold, the real value is what consciousness we bring back to the physical body and personality we grew up with on this planet. เป้าหมายหรือจุดประสงค์ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือการที่เรามีจิตสำนึกกันนะคะนำจิตสำนึกที่ดีเนี่ยกลับมายังร่างกายของเรายังบนโลกใบนี้ Which is what you're doing now. นั่นก็คือเป็นสิ่งที่หมอนกกำลังทำตอนนี้ When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ This is the way this works. And it's permanent, so notice some changes. เดี๋ยวลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะเปิดไมค์ไหมคะ I feel numbness, my finger and my hands when on journey. Good. Anything you feel is good, not bad. Only uplifting. Yeah. เข้าใจไหมคะ This energy is beyond the chi. It's beyond qigong. It's higher energy than those things. Mhm. It's the energy behind them. Behind the qigong. It's everywhere. And out in space, it fills the entire void of billions of galaxies, little galaxies that float in this huge field of energy. It's not nuclear. It's not atomic. There's no molecules. Scientists on Earth that are advanced know this now. It's a living energy. They don't know how to deal with it because they never learned how
on earth. เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวพารีอธิบายให้ฟังเข้าใจไหมโอเค So you will be sent a recording of this journey, and you have the choice to have this journey private or made public on Pari's YouTube channel and mine so it can benefit other people. It's up to you. Oh, it's okay. Can be public. Okay, then that's what we'll do with your permission. Yeah. There'll be more journeys. We'll go on more journeys like we did in the hotels, but we're going to go on them differently now. And I think they'll be more beneficial too. We're stepping this up. We're moving in a new direction. ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ I will bring this recording to an end.